วิธีการวิธีการเก่งมากเลยค่ะแก้วจับแก้วด้วยเบาๆค่ะเบาๆขอแซ่บๆนะคะแม่ค้าเอานัวเบาๆค่ะแม่ค้าแก้วทำเหมือนที่เดี๋ยวแกยื่นให้คุณลูกค้าเองเลยนะ